วัสดีค่ะช่องปักหลักแชนแนลนะคะ ตอนนี้อยู่ร้านเจ๊หนึ่งนะคะแซ่บตำปากหรือเรียกว่าเจ๊เงาะนะคะ สังเกตง่ายๆว่าใส่ต้มหูเงาะนะคะก็เลยเรียกเจ๊เงาะบอกแล้วห้ามขออากาศดีนะคะประจวบอากาศดีเย็นก็หอยแครงใส่อะไรข้าวโพดไหมข้าวโพดเราไปดูของสดเจ๊เงาะค่ะนี่ปูม้าปูดำกุ้งถ้าไม่ได้ทีนี้ก็เป็นไข่ปูม้านะคะเจ๊เงาะเคยบอกแล้วก็แมงดานะแพ็คใส่กล่องไว้ให้เลย อันนี้ตัวหนึ่งเลยเหรอคะครึ่งตัวค่ะครึ่งตัวอย่างละครึ่งตัวแล้วส่วนมากลูกค้าก็จะครึ่งตัวเนี่ยตัวหนึ่งทักกระชังไม่พอช่ำช่ำเห็ดรูทค่ะหัวทีรูทปลากุ้งสดใช่เป็นหัวที่เรามาปั่นน้ำทานปลาหมึกพวกอะไรเงี้ยปลาหมึกนะปลาหมึกไข่นะคะช่วงนี้เขาบอกว่าหาปลาหมึกยากด้วยนะแต่เจ๊เงาะได้ปลาหมึกมานะคะปลาหมึกไข่แม่ค้าสวยโคตรแทนนะก็ไม่เถียงอะนะคะก็สวยจริงอะค่ะก็เลยไม่เถียงนี่นะคะแซ่บนี่ต้องลองอยากมาเจอเจ๊เงาะดูป้ายนี้ได้เลยนะคะเบอร์โทรพร้อมนะคะเข้าFC นะคะ FC เจ๊80กับ50 130ลูกสาวใช่ค่ะร้านนี้จะไม่มีใส่ถุงจะเป็นการแพ็กเกจใส่กล่องทุกอย่างกุ้งมีไซส์กุ้งนะคะแล้วของต่อไปของนะมาเดินผ่านข้าวโพดปลาร้าปลาลูกมาทำอะไรเดินผ่านโลเคชั่นเสียเลยเดินได้ขอบคุณค่ะหลายคนนี่ยำอะไรคะหอยแครงกุ้งสดไข่แดงข้าวโพดช้อน1 ชุดลูก น
แดง แค่ขารีบนิดนึงลูกของพี่รับเดี๋ยวหาว่าน้องไม่สนใจเผ็ดไหมลูกใช่กลางๆไหมเผ็ดไหมลูกข้าวร้อนไข่แข็งจ้ะแล้วอีกอย่างล่ะอย่างเดียวใส่ข้าวโพดหรือมะม่วงลูกข้าวโพดนะช้อนไหมคะช้อนคู่หนึ่งน้องฟิวไหนอะยังลูกวางตั้งในของดีเข้ามานี้นะ150 บาทครับ80 บาทจ้ะตอน10 บาทให้พี่มีแต่เป็นยำอย่างเดียวของพี่หนึ่งจะเป็นยำอย่างเดียวไม่มีแตงจะมีปลาร้าปลาร้าป่ะปลาร้าย ำปลาทูค่ะคนก่อนไม่ได้กินต้องมากินซ้มียำขนมจีนปลาทูด้วยนะคะ วันนี้กั้งไม่มีลูกกั้งหายากแล้วแต่เขาจะเมตตา เพราะว่าถ้าที่เขาคนวิ่งมาวิ่งของสดไม่มีมาให้เราก็ไม่ได้ เพราะจากเขาวันไหนมีเขาก็จะมาส่งให้เองโดยปริยายจ้ะ วันนี้เจ๊หนึ่งมาในชุดแม่เสือดาวนะคะ ไว้ตะคุบเหยื่ออย่างเดียวเลยวันนี้ ค่ะ เราติดตามแล้วนี่นาเราเข้าไปดูเราติดตามแล้ว ค่ะ เราก็เป็น FC อยู่นะเราดูอยู่หลายคลิปอยู่เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ เราไปกดดูเมื่อคืนเรากดหาไงเราดูแล้วนี่นาเราติดตามแล้ว นี่ยำปลาทูเราจะใส่เป็น ถั่วพลู ถั่ว ค่ะ พลูมันจะกรึบๆอ่ะเนาะ ใช่ค่ะ เราจะซอยสดๆเลยนะเพราะไม่ปล่อยทิ้งไว้มันจะเหม็นเคี้ยวช้านิดนึงแต่อร่อยใช่ไหมคะน่าทานไหม ค่ะสีสดใสตามด้วยขนมจีนนะคะ เขาใส่ปลาร้ามันจะนัวให้ทานง่ายวันนี้ขนมจีนคนละเจ้ากับที่ใช้นะทานไปก่อนใช่ดูเห็นแล้วรู้เลยใช่ไหมใช่มันเขาหยุด2 วัน เส้นเล็กเหมือนเป็นเส้นสดเนาะ เส้นสดค่ะแล้วเขาทำอร่อยมากเลยเจ้าที่ใช้ประจำเขาหยุด อ่า แล้วนี้เราซื้อปลาทูมาแล้วมันก็ต้องทำแล้วเอาเก็บไว้ปลาทูมันจะไม่อร่อยเป็นปลาทูนึ่งตอนชุดหนึ่งตอน35 บาทขอบคุณมากค่ะของหนูกุ้งสดเนาะทานได้นะคะสวัสดีค่ะสักครู่นะจ๊ะสุดไข่ก็มีไข่ปูค่ะใช่จะเพิ่มมาเรื่อยๆสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะวันนี้เรามีไข่ปูม้า ไข่ปูม้า ไข่ปูม้า ก้อนเลยเหรอ จะ เป็นก้อนๆเลย ไข่อย่างเดียวเลย ไม่มาเล่นน้ำนะ
น้ำอะไรลูกวันนี้เรานัดกันใส่เสื้อใช่ไหม อ๋อ พี่ตุ๊ก ใช่ เดียวกัน อันนี้คือเขานัดกันมานะคะ ใส่ชุดมากินยำนะ 20 บาทจ้ะ2ก็คือรวมในชุดหนึ่งที่หนึ่งจะคิด100 บาทการนี้80มันเพิ่ม20เพิ่มไหมคะเผ็ดไหมลูกเผ็ดไหมเผ็ดว่าไม่ใหญ่หอยใช่ป้าน้องหอยป้าน้องหอยอะไรนะไม่อยากชิมอ่ะพรุ่งนี้ตอนเช้าจะได้กินไหมนะจะดีเหรอ เราไม่เคยเห็นไงหอยไฟไหม้แต่ตัวมันจะดำๆกว่าหอยตลับเนี่ยหอยตลับมันจะสีขาวแต่หอยไฟไหม้มันจะเป็นสีแบบไม่ไหม้เลยอ่ะช้อนไหมคะเดี๋ยวพี่จะเอาแตงมายำด้วยแล้วยำได้เหมือนกันสับๆเพราะปกติเราก็ไม่ต้องตำมันเนาะมันก็อร่อยนะแตงร้านพี่เอามาบ้างครับโอ้ก็เป็นแตงปลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมได้หมดเหมือนกันเลยนะ เปล่าค่ะอ้วน ช้อนนะไม่ได้ใส่ช้อนให้พี่เขาทำด้วยใช่ไหมลูกเอาปะอะไรลูกต้องรออะไรอีกกุ้งเสิร์ฟอันนี้ข้าวโพดแล้วไอ้ชุดหนึ่งแต่ไม่เพิ่มปลากรอบหน้าเนี้ยโอเคก็80 บาทปกติจะบอกว่าเราอะคั่วข้าวแล้วลืมใช่คั่วข้าวแล้วลืมจริงๆคั่วแล้วแบบว่าอย่างหอมเลยอ่ะพี่บังคับหนูมาในตัวเลย ยำขนมจีนนะใส่เป็นยำหมึกไข่ล้วนๆเป็นเกาเหลาอะนะพี่ล่าเมียงวันในกระปุกให้แม่ฮะข้าวโพดให้แม่กินด้วยใช่ไหมอ๋อคนหลังใช่ไหมเผ็ดเหมือนกันนะลูกไม่มากนะอันนี้นะ ที่หนึ่งนี่อะไรนะ บีสรูท บีบเป็นอย่างนี้แหละ เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย มันไม่หวานนะ เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะคุณยาย เอาฝามาปิดลูก กินลักษณะเหมือนแครอทเดี๋ยวจะทำอีกอันหนึ่งไว้ไล่ตรงนู้นโดยเฉพาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำใหม่โค้กฟิลได้ดูแล้วหนูจะจำได้ไหมอันไหนเผ็ดไม่เผ็ดที่หนึ่งแล้วสีเป็นเข้มใช่ไหมรัดยางไปดีกว่ากันเหนียวอร่อยเพิ่มอีก80 บาทอันที่รัดยางไปนะเผ็ดน้อย เดินไปซื้อของน้อง ของหนู ซื้อเสีย เกาเหลาข้าวโพดหมึกไทย แซ่บได้ แซ่บได้ แซ่บจำแม่ค้าไปเลย จะจำแม่ค้าเลย ไม่ได้แซ่บตามตัวเองใช่ไหม วันนี้ไม่แซ่บ มีหมึกไข่มีไข่ ไข่จริงๆนะคะอันนี้ไม่ได้ยัดนะ ไข่แน่น ไข่แน่นๆ อันนี้เมนูนี้ราคาเท่าไหร่คะ 100 บาทจ้า 100 บาท อันนี้น่าจะแพงนิดนึงหมึกไข่ เพราะช่วงนี้หายากนะ ใช่ไอหมึกธรรมดาแหละมันมีทุกวันนะ ใช่ แต่ไข่นี่หายากมากเผ็ดแค่นี้แม่ก็บ่นว่าเผ็ดแล้วเนี่ย ได้เป็นได้ ปลาร้าป่ะนะไม่ต้อง ไม่เอาเขาเปลี่ยนหม้อแล้วเขาก็ถามแล้ว แม่ค้าก็จะสับหม้อใหม่ทั้งลูกเลย ในทั้งปัก ให้ทั้งฝั่ง กินให้อิ่มๆไปเลยผักน้อยเน้นเครื่องค่ะ
ถึงมันต้องกินข้าวเย็นกันเลย ใช่ข้าวโพดแทนข้าวไปเลย100จ้าพี่ตุ๊กเอาอะไร นึกนานนึกนาน เหรอ เพราะเขา นี่ไงไข่ปู อืม มันฮะ เอาหมึกอะไร หมึก เอาหมด ตู้หมึกไม่ได้ใช่ไหม ไม่มีหอยนางรมหรอ ไข่นางรมวันนี้ไม่มีค่ะ จะเป็นข้าวผัดนะ แต่เราอ่ะก็ไม่ได้ยำนะ เราใส่โรยข้างบนเพราะถ้ายำมันจะแดกเกินไปไงแต่ถ้าไม่ยำมันจะอร่อยกว่า โรยหน้าโรยหน้า โรยหน้าด้านบนแล้วเราตักกินง่ายกว่าแต่อร่อยมันมากเลยไข่มันสด หน่อยสักถุง เงาะไว้เปล่าครับ จ้า ลืมวางเงาะไว้หรือเปล่าครับ จะเอาไป ดู กิน บางเงาะ เจ๊เงาะอะฮะลูกค้าแซว มีแซวให้เจ๊งงเล่นนะ นี่หน้าตาดีนะคะ มากินยำเจนึ่งนี่เอกปักหลักไปอยู่อีกร้านหนึ่งค่ะ เราแอวได้นะ อ๋อเขาอยู่นู่นเราอยู่นี่ใส่มะม่วงเปล่าเอาปะ ไม่ใส่ใส่เหรอไม่ได้หรอก เอาอะไรไปหรอ จ้างั้นต้องไปแงะกับพี่2 คนนะ แงะคนเดียวไม่ได้นะ มะม่วงใส่อะไรจ๊ะ เอาข้าวโพดเดี๋ยวก็ไม่ใส่หมึกอะ ข้าวโพดมะม่วงเหรอ ข้าวโพดอย่างเดียว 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 โอเคแล้วแต่หนูกินอ่ะ เรามาอยู่มุมยำนะคะ ข้าวโพดอ่อนถึงจะหวานแต่แม่ค้ายิ่งแก่ยิ่งมัน ยิ่งแก่ยิ่งมันนะ ลูกค้าก็ไม่พูดอะไรนะ จ้า140 บาท เขา40เนี่ย เป็น40 บาทมาน่ารักที่สุดร้านสีรอดค่ะของหนูอะไรนะ มะม่วงข้าวโพดหมึกค่ะ หมึกไข่ เผ็ดน้อยค่ะ จ้ะ หมูไข่ ไม่ปลาร้านะลูก ได้หมด ได้หมด เอาแบบที่อร่อย ว่าดีจังคนไม่เลื่อน